ค่อยทาค่อยค่อยทาเออซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยมันลามไปซ้ายแล้วเว้ยซ้ายซ้ายเออนั่นแหละเออมาเมื่อถามอยู่แล้วเรื่องตึกที่ไปดูเป็นไงบ้างอ๋อก็ดีทำเลมันดีอ่ะก็จะเก็บเอาไว้แหละเผื่อไอ้สีมาเรียนจบมันจะเปิดล่องเปิดล่าอะไรก็เรื่องมันก็ดีนะมะตรงครับมะมาอยากจะคุยอะไรกับแกเรื่องพี่ไล่เหมือนกันแหละสิ่งที่มาจะพูดน่ะมาอยากให้เองเข้าใจไว้ด้วยนะว่าเป็นเพราะมารักแกรักลูกพวกเราทุกคนเนี่ยแหละขนาดจะไม่ได้แต่งมาเป็นสะใภ้อ่ะมาก็รู้สึกได้แล้วล่ะว่าอีเค็มอีงกคิดแต่จะได้ฝ่ายเดียวมาก็กลัวระบบกงสิงบ้านเรามันจะปั่นป่วนกันไปหมดมาถ้ามาไม่แน่ใจมาก็ยกเลิกงานไปสิเฮ้ยพอแล้วปุ๊บมึงไปเฝ้าหน้าร้านไปจ่าเท่าแกเนี่ยโอ้ยจะทำอย่างนั้นได้ยังไงตีไออีจะเล่นงานเราไม่รู้จักจบจักสิ้นนะสิหุ้ยทางเดียวที่จะแก้ปัญหาและป้องกันเรื่องนี้ได้เนี่ยพี่ม้าก็ต้องคุยกับเองก่อนเพราะถ้าวันหนึ่งเนี่ยพี่ๆน้องๆจะต้องมาทะเลาะบาดหมางใจกันเรื่องทรัพย์สินเงินทองเนี่ยม้าคงช้ำใจตายแหละแล้วม้าทำยังไงอ่ะถ้าแต่งงานกันแล้วอ่ะเองก็ย้ายกันมาอยู่ที่บ้านตอกนู่นนะเช้ามาก็มาหุงหากินกันที่นี่มาช่วยกันขายของที่ร้านนี้ทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละแล้วม้าก็จะตั้งเงินเดือนให้เองนั่นแหละแต่นี่ห้ามให้เมียเองเนี่ยนั่งที่เก๊ะเด็ดขาดมึงต้องดูบัญชีเดียวคนเดียวเลยนะเฮ้ยนอกจากลูกจากผัวแล้วเนี่ยเงินทองอ่ะม้าไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้นม้าคิดมากนะอะตรงแม่ยังไงก็เป็นแม่อยู่วันยังค่ำพี่น้องยังไงก็เป็นพี่น้องตัดไม่ตายขายไม่ขาดแต่เมียเป็นคนอื่นเว้ยนอกจากเองจะมีลูกกับมันมาซะก่อนครับครับก็แล้วแต่ม้าเห็นสมควรแล้วกันแต่ถ้าพี่ไลมันไม่ได้เป็นอย่างที่ม้าคิดม้าก็อาจจะขยับขยายไปทำอย่างอื่นแล้วร้านนี่ก็คงจะยกให้มันอย่างที่รับปากมันไว้นั่นแหละแต่ต้องหลังจากที่เองกับมันมีลูกด้วยกันซะก่อนนะเว้ยมาแล้วแบบนี้เฮียใช้เขาจะไม่คิดเหรอเพราะผมแย่งร้านของเขามันเลือกทางเดินชุดของมันเองนอกจากมันมีเมียใหม่มาค่อยมาว่ากันมาตรงเลยเป็นแม่คนมันไม่ง่ายนะเว้ยนอกจากต้องเลี้ยงลูกให้มันเป็นคนดีมีการศึกษาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงมันให้ดีที่สุดมีทรัพย์สินเงินทองก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนกันให้ยุติธรรมเวลากูตายไปกูจะได้นอนตายตาหลับไม่มีใครเอากูไปด่านินทารับหลังได้มึงเข้าใจที่กูพูดใช่ไหมครับมาทำไมแล้วมาร้องไห้ทำไมอ่ะเจ็บเอวม้าจะไปไหนใส่รองเท้าเนี่ยธุระเว้ยธุระด่วนกูมาน้องอย่าพึ่งมาสั่งให้ดีๆก่อนแอป CS 3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลยไม่อยากพลาดละครสนุกกด Subscribe ไปไว้นะคะ